ทัศนศึกษาที่โรงเรียนพร้อมกับไอซ์กันค่ะทุกคนวันนี้ไอซ์ก็ไม่อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำคลิปนี้ม.6 ทุกห้องเกือบ700คนไปด้วยกันหมดเลยความจริงวันนี้ที่ไปก็ไม่ใช่ทัศนศึกษาหรอกค่ะแต่เป็นการไปบำเพ็ญประโยชน์ตอนเช้าเราก็จะไปบำเพ็ญประโยชน์ที่โรงเรียนต่างจังหวัดแล้วเสร็จแล้วก็มาที่พิพิธภัณฑ์น้ำต่อเอาจริงๆคือไอซ์ชอบมากบรรยากาศอะไรใดๆส่วนปลาที่ไอซ์ชอบมากที่สุดคือนีโม่ค่ะหวังว่าในชีวิตนี้จะมีโอกาสได้เลี้ยงน้องสักครั้งไอซ์ชอบปลานีโม่มาตั้งแต่ตอนเล็กๆแล้วค่ะคุณแม่ไอซ์บอกเป็นเพราะว่าไอซ์ดูหนังเรื่อง Finding Nemo นอกจากเขาจะมีปลาสวยๆงามๆให้ดูแล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูปแล้วก็มีอุโมงค์ให้ลอดด้วยนะคะอย่างเช่นข้างหลังนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ลอดไปข้างใต้ค่ะจะแปะแหล่งที่มาแมสแล้วก็อื่นๆให้ที่หน้าไบโอนะไปกดดูกันได้